ภาพยนตร์ชุดใหม่เสร็จแล้วนะครับกับ ISUZU 2.2 Ddi MAXFORCE นะครับโดยเฉพาะทั้งภาพและเสียงนะครับสามารถติดตามชมได้นะครับในโรงภาพยนตร์ของ SF นะครับซึ่งวันนี้ครับเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวสำหรับหนังโฆษณาชุดนี้นะครับโดยเป็นการร่วมมือครับระหว่างผู้บริหารของทางบริษัทตรีเพชร ISUZU นะครับกับทางผู้บริหารของ SF Corporation ครับรายละเอียดเดี๋ยวไปติดตามครับภาพยนตร์ดิจิตอลซาวด์เช็คนะครับภายใต้ชื่อ ISUZU 2.2 Ddi MAXFORCE นี้นะครับก็จะเริ่มนะฮะฉายในเครือโรงภาพยนตร์นะครับของทาง SF นะฮะตั้งแต่วันที่ 26 นะคือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับด้วยนะระบบเสียงที่ยอดเยี่ยมนะฮะของเครือ SF มั่นใจนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยน่าจะสร้างความสุขเร้าใจนะฮะแล้วก็สนุกสนานนะครับกับผู้ชมทุกท่านด้วยฝากด้วยนะครับขอบคุณครับDigital Sound Check presented by ISUZU 2.2 Ddi MAXFORCE